ลงพี่น้องคนที่มาออกจากรถ
นได้มื้อนี้เพราะว่ารถบ่หลายเพราะว่าคนจะทยอยมาตะเวนเข้าสนุกปกติยามนี้รถจะติด รถติดสโนว์ตกรถติดหิมะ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 ตกรถติดพี่น้องบ้านเขามันฝนตกรถติดนะมาอยู่ที่นั่นแม่นหิมะตกรถติด แย่ลำบากนะเต็มที่เลยเนาะจิเนาะลำบากไปทีละอย่างฝนตกรถติดหิมะตกรถติด